อ่ะนั่งรอใครจะกินข้าวจี่กับยายเอาพูดให้กินก่อนมันหอนลูกมันหอนเต็มตูนยำลูกยำโอ้ยปวดไปหยำเลยแซ่บบ่แซ่บบ่ใครจะกินยกมือขึ้นใครจะกินก่อนมันหอนนี่ลูกมันหอนแซ่บบ่ตุนแซ่บบ่